สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมสำนักข่าว TASS ของรัสเซียประกาศว่าการผลิตรถถัง TA Armata รุ่นที่ 4 จะเริ่มขึ้นในปี 2022 วันนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าทำไมรถถัง T14 Armata ที่จะผลิตในปีหน้าจึงถูกเรียกว่าเป็นรถถังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกการศึกษาแนวคิดของรถถังรุ่นที่ 4 เช่น รถถัง T14 กำลังดำเนินการในหลายประเทศในช่วงทศวรรษ 1980 ในระหว่างสงครามเย็น ในเวลานั้นแนวคิดที่จะศึกษารถถังรุ่นที่ 4 จะใช้พลังการยิงที่ทรงพลังและเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง เช่น ป้อมปืนไร้พลขับอย่างไรก็ตามในช่วงสงครามอ่าวที่เกิดขึ้นก่อนการล่มสลายของสหภาพโซเวียตรถถัง T72 ของสหภาพโซเวียตถูกทำลายเพียงฝ่ายเดียวโดยรถถัง M1A1 Abrams ของสหรัฐและรถถัง Challenger 1 ของอังกฤษเมื่อสงครามเย็นสิ้นสุดลงด้วยการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในเดือนธันวาคม 1991 ประเทศตะวันตกละทิ้งแผนการพัฒนารถถังรุ่นต่อไปและเปลี่ยนมาพัฒนารถถังรุ่นที่ 3 ที่มีอยู่หลังจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายสหรัฐอเมริกาเริ่มปรับใช้ M1A2 ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงของ M1A1 ในปี 1992 และอังกฤษเริ่มผลิต Challenger 2 ในปี 1993 ในทางกลับกันรัสเซียซึ่งประสบปัญหาการเงินหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตได้พัฒนาและใช้รถถัง T90 ที่มีพื้นฐานมาจากรถถัง T72 เพื่อตอบโต้รถถังของประเทศตะวันตกอย่างไรก็ตามกองทัพรัสเซียตัดสินว่ารถถัง T90 ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะจัดการกับรถถังของประเทศตะวันตกและอีกอร์ ซึเกเยฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียสั่งให้พัฒนารถถังใหม่ซึ่งเป็นรถถังต้นแบบใหม่ที่แตกต่างออกจากการออกแบบของรถถังโซเวียตที่มีอยู่เดิมอย่างสิ้นเชิงหลังจากนั้นบริษัททางทหารของรัสเซียก็พยายามพัฒนาแนวคิดต่างๆเกี่ยวกับรถถังและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆในบรรดาโครงการพัฒนาต่างๆ Object 195 และ Object 640 Black Eagle มีอิทธิพลมากที่สุดต่อการพัฒนารถถัง T14 Object 195 เป็นรถถังที่ได้รับการพัฒนาในปี 1990 ตามแผนการพัฒนาที่ชื่อว่า Improvement 88 เพื่อพัฒนารถถังที่ทรงพลังกว่ารถถังของประเทศตะวันตกในช่วงปลายทศวรรษ 1980 ติดตั้งป้อมปืนไร้พลขับขนาด 152 มม. และเครื่องยนต์ดีเซล X และมีแนวคิดพื้นฐาน 4 ประการดังต่อไปนี้ 1. ความสามารถในการทำลายเป้าหมายของศัตรูด้วยการยิงในครั้งแรก 2. ความสามารถในการป้องกันเพื่อให้แน่ใจว่าพลประจำรถจะมีอัตราการอยู่รอดสูง 3. บูรณาการกับระบบควบคุมใหม่ 4. เพื่อใช้เป็นรูปแบบพื้นฐานสำหรับพลยานพาหนะประเภทอื่นและจะใช้ได้ต่อไปอีก 30 ปีข้างหน้าโดยไม่ต้องอัปเกรดเป็นรถถังที่พัฒนาตามแนวคิดนี้นอกจากนี้ Object 640 Black Eagle ได้ขยายพัฒนาเป็นแบบป้อมปืนไร้พลขับโดยใช้โครงสร้างที่สามารถบรรจุกระสุนอัตโนมัติได้จากตัวป้อมเหมือนกับรถถัง M1 ของอเมริกาและถูกผลิตขึ้นด้วยแนวคิดที่ว่าผู้บังคับบัญชาพลปืนและพลขับอยู่ในห้องเดียวกันตามลักษณะเฉพาะมันถูกติดตั้งด้วยเกราะ ERA และ APS ซึ่งเป็นระบบป้องกันแบบ Active ดังนั้นจึงเป็นรถถังที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งอันที่จริงแล้วภาพแนวคิดของ T14 Armata ที่เปิดตัวในปี 2014 นั้นคล้ายกับ Black Eagle รุ่นที่ปรับปรุงแล้วหลังจากมีการพัฒนาอยู่หลายครั้งในปี 2011 กระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้เริ่มพัฒนารถถังรุ่นใหม่แบบโมดูล่าที่สามารถใช้เป็นรูปแบบพื้นฐานสำหรับพลยานพาหนะรุ่นใหม่ยานพาหนะที่ใช้สำหรับการเจาะทำลายสิ่งกีดขวางรถขนส่งทางทหารและปืนใหญ่อัตราจรลักษณะการออกแบบโครงสร้างของ T14 คือโครงสร้างแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักแบ่งเป็นพื้นที่ส่วนประจำการของพลประจำรถจะอยู่ด้านหน้าบริเวณป้อมปืนและออโต้โหลดจะอยู่ตรงกลางและพื้นที่เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหลังและติดตั้งห้องน้ำเพื่อความสะดวกของพลประจำรถพื้นที่การทำงานของพลประจำรถล้อมรอบด้วยเกราะที่เป็นเนื้อเดียวกันแบบรีดหรือ RHA หนา 900 มม. ในรูปแบบของแคปซูลซึ่งช่วยปรับปรุงความอยู่รอดของพลประจำรถอย่างมากซึ่งเคยได้รับการระบุว่าเป็นปัญหาของรถถังของรัสเซียและได้รับการออกแบบมาใช้ป้องกันอาวุธนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีหรือ NBC อาวุธหลักของ T14 คือปืนใหญ่สมุดบอล 125 มม. ติดตั้งบนป้อมปืนไร้พลขับ
ตามรายงานข่าวของสำนักข่าวรัสเซีย TASS ระยะหวังผลคือ 12 กิโลเมตรสำหรับกระสุนระเบิดแรงสูงทั่วไปและ 5-12 กิโลเมตรสำหรับขีปนาวุธต่อต้านรถถังและเมื่อใช้กระสุนแวคคัม1กระสุนเจาะเกราะทรงตัวด้วยคีบหางสลัดปลอกทิ้ง A สามารถทะลวงเกราะที่เทียบเท่า RHA 1000 มม. ในระยะทาง 2 กิโลเมตรได้ในสงครามสมัยใหม่หากคุณมีระดับการโจมตีและการป้องกันที่ใกล้เคียงกันรถถังที่มองเห็นศัตรูก่อนได้เปรียบอย่างแน่นอนระยะการตรวจจับของ T14 นั้นมากกว่า 5 กิโลเมตรในเวลากลางวันและตรวจจับได้ไกลถึง 3.5 กิโลเมตรในเวลากลางคืนโดยใช้กล้องสร้างภาพความร้อนและยังสามารถลาดตระเวนรอบๆรถถังที่ 14 โดยใช้โดรนที่สามารถเชื่อมต่อกับรถถังและขับเคลื่อนด้วยสายเคเบิลภายในรัศมี 100 เมตรจะสามารถสแกนพื้นที่ได้ไกลถึง 10 กิโลเมตรซึ่งจะทำให้ได้เปรียบอย่างชัดเจนเหนือกว่ารถถังทั่วไปที่ไม่มีอากาศยานไร้คนขับนอกจากนี้อาวุธรองเป็นปืนกล 7.62 มม. ที่ควบคุมระยะไกลจากภายในรถถังและติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มม. ภายในรถถังและเรดาร์ AESA เป็นครั้งแรกของโลกที่ถูกนำไปใช้กับระบบกำหนดเป้าหมายเรดาร์ AESA ที่ติดตั้งใหม่นี้สามารถติดตามวิถีกระสุนของศัตรูเพื่อระบุตำแหน่งของรถถังศัตรูและกล่าวกันว่าสามารถติดตามเป้าหมายทางอากาศ 25 เป้าหมายและเป้าหมายภาคพื้นดิน 40 เป้าหมายพร้อมกันแล้วความคล่องตัวของรถถังที่ 14 ล่ะรถถังที่ 14 มีความเร็วที่น่าประทับใจมากมีความเร็วถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องยนต์จะสั้นกว่าเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่ดังนั้นประหยัดพื้นที่อันนี้เป็นข้อดีและนำเครื่องยนต์ดีเซลชนิด X ที่ใช้กับ Object 195 ที่สามารถออกแบบให้ตัวของรถถังมีลักษณะเตี้ยลงด้วยการใช้ Power Pack ที่รวมเครื่องยนต์และระบบสายส่งเข้าด้วยกันทำให้เวลาในการเปลี่ยนอะไหล่เมื่อเกิดปัญหาลดน้อยลงเหลือน้อยกว่า 1 ชั่วโมงและระยะทางที่สามารถวิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตร Power Packหรือระบบขับเคลื่อนที่มีเครื่องยนต์และระบบสายส่งที่สามารถผลิตกำลังสูงสุด 2,000 แรงม้าแต่คาดว่าจะทำงานที่ 1,500 แรงม้าเนื่องจากอายุการใช้งานของเครื่องยนต์จะลดลงเมื่อใช้กำลัง 2,000 แรงม้าแม้ว่าจะมีกำลัง 1,500 แรงม้าแต่ก็มีความเร็วสูงสุด 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งแสดงถึงความคล่องตัวสูงมากมาดูความสามารถในการป้องกันของรถถังที่ 14 กันค่ะตามรายงานของสื่อรัสเซียตัวถังของที่ 14 ใช้เกราะคอมโพสิตเซรามิกและมีรายงานว่าการป้องกันด้านหน้าของรถถังเทียบเท่ากับ RHA 1,200 มม. ถึง 1,400 มม. นี่คือระดับที่สามารถป้องกันกระสุนระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถังที่สามารถเจาะเกราะ RHA หนา 1,400 มม. และกระสุนเจาะเกราะทรงตัวด้วยคีบหางสลัดปลอกทิ้ง A ที่สามารถเจาะเกราะ RHA หนา 900 มม.เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโครงสร้างของ T14 นั้นเคลือบด้วยสารเคลือบพิเศษสำหรับฟังก์ชันการล่องหนเพื่อลดการกระจายความร้อนและเพื่อดูดซับคลื่นเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับเรดาร์จากศัตรูหรืออุปกรณ์ถ่ายภาพความร้อนนอกจากนี้ระบบป้องกันเชิงรุกที่ใช้โดย T14 ยังติดตั้งระบบ Soft Kill ที่ขัดขวางขีปนาวุธต่อต้านรถถังและระบบ Hard Kill ที่สกัดกั้นเป้าหมายโดยตรงคุณลักษณะของระบบป้องกันแบบ Active แบบใหม่ที่ชื่อว่า Afghanit ที่ผสมผสานวิธีแบบ Soft Kill และ Hard Kill คือสามารถป้องกันขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบโจมตีด้านบนเช่น Javelin ได้ถ้าดูที่ด้านบนของรถถังที่ 14 คุณจะเห็นท่อ VLS ที่ติดตั้งอยู่ด้านบนนั้นผู้เชี่ยวชาญทางทหารประเมินว่าความสามารถในการตอบสนองต่อการโจมตีด้านบนซึ่งอ่อนแอในการป้องกันได้รับการปรับปรุงโดยประสานกับเรดาร์ AESA ที่สามารถติดตามได้ 360 องศาและเนื่องจากกรอบปฏิกิริยาแรงระเบิดหรือเกราะ ERA ที่ป้องกันขีปนาวุธที่เจาะผ่านระบบป้องกันแบบ Active ทั้งตัวถังและตัวป้อมมีการติดตั้งชุดป้องกันด้วยเกราะมาลาชิปแบบ Dual Type สำหรับรถถังยุคที่ 4เกราะ ERA ใหม่มีความสามารถในการป้องกันเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับเกราะปฏิกิริยาคอนตัก 5 ที่มีอยู่ด้วยการใช้แบบ Dual Type จึงมีการประเมินว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันกระสุนหัวรบ 2 ชั้นและสำหรับกระสุนเจาะเกราะทรงตัวด้วยคีบหางสลับปลอกทิ้งเองตามประกาศของรัฐบาลรัสเซียรถถังอามาธาจะพัฒนาเป็นรถถังแบบไร้พลขับในอนาคต
ด้วยการถือกำเนิดของรถถังรุ่นต่อไปอมตะซึ่งการผลิตล่าช้าเนื่องจากราคาสูงและปัญหาด้านเทคโนโลยีที่ไม่ได้รับการพิสูจน์ตั้งแต่เปิดตัวในครั้งแรกในปี 2015 การแข่งขันเพื่อการพัฒนารถถังรุ่นต่อไปคาดว่าจะเริ่มต้นอย่างจริงจังวันนี้เราได้มาทำความรู้จักเกี่ยวกับรถถังที่ 14 อมตะกันแล้วถ้าชมแล้วชอบรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์แล้วแชร์กันให้เยอะๆนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วคอยชมกันนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ